วัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Art Lock Channel นะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าไม่สบายยังไม่หายเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูครับหมาผมออกลูกแล้วครับเนี่ยดูเหรอเหนียวยื้อข้าวเหนียวครับแม่มันข้าวเหนียวมานี่ครับหมาตัวนี้เป็นพันธุ์ปักผสมครับผสมกับอะไรไม่รู้ออกมาครับหน้าก็จะไม่ค่อยย่นเท่าไหร่นะก็มีความย่นนิดนึงนะครับแต่ว่าลูกที่ออกมานี่โคตรดกนะครับตอนแรกคิดว่าจะออก 3-4 ตัวนะครับแต่ไม่ใช่ครับมันออกมา10 ตัวเลยโอ้โหอะไรจะดกขนาดนี้เดี๋ยวพาออกไปดูน้องหมาข้างนอกนะครับมีทั้งหมด10 ตัวเลยไม่รู้ตัวไหนที่จะหน้าเหมือนแม่นะแม่ก็หน้าย่นตัวนี้หลับแล้วก็เลยมีคนจองแล้วนะครับตัวนี้เป็นพี่ใหญ่เลยออกก่อนเพื่อนนะครับตัวนี้จะเป็นน้องสุดนะครับน้องสุดท้องจำหัวมันได้เพราะว่ามานั่งเฝ้าแล้วเห็นตัวนี้ออกตัวอื่นๆนะไม่เห็นฮะเห็นตัวเดียวที่มันออกกลับมาไม่ทันไงมันออกเกือบหมดท้องอะอันนี้คือมีอายุ2 วันแล้วครับออกเมื่อวานเนี้ยตัวนี้จมูกแดงนะนี่ใช่น้องสุดท้องไหมแต่มันก็ไม่ค่อยแดงนะนี่ก็แดงมากเลยตัวนี้ดำนะครับก็จะมีตัวผู้7 ตัวแล้วก็ตัวเมียอีก3 ตัวนะครับตัวนี้คืออยากให้ตัวเมียมีคนจองเลยทำไมมีแต่คนชอบเอาตัวผู้อ่ะตอนไหนจะลืมตาวะหมากี่วันเนี่ยจะลืมตาจะเห็นตัวนี้ที่โคตรใหญ่เลยโอเคครับวันนี้ก็พามาดูหมาแค่นี้นะครับถ้าหายดีแล้วก็จะไปทำคลิปลง YouTube เหมือนเดิมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม